สวัสดีครับผมเดียจาก PBT Channel นะครับจะเรียกเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ว่าเป็นไฮบริดคีย์บอร์ดได้ไหมก็อาจจะพูดได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นคีย์บอร์ดที่เราสามารถเลือกโหมดการใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็นโหมดออฟฟิศนะครับสำหรับการทำงานนะครับแล้วก็โหมดเกมสำหรับการเล่นเกมครับแล้วก็ Pulsar เนี่ยค่อนข้างแหวกแนวเหมือนกันนะครับในยุคปัจจุบันที่หลายๆแบรนด์นะครับต่างทำคีย์บอร์ดแมกเนติกคีย์บอร์ดแม่เหล็กใช่ไหมครับแต่ Pulsar เขาได้ออกคีย์บอร์ดตัวนี้มาเจ้า Xboard MS ซึ่งเป็น Mechanical Keyboard นะครับแล้วก็มีจุดเด่นคือเขาใช้ Cherry Switchผมไม่รู้ว่านานแค่ไหนแล้วนะครับที่ผมได้ยินชื่อคำว่า Cherry Switch นะครับถ้าเกิดย้อนกลับไปหลายๆปีเลยอะคีย์บอร์ดทุกๆตัวเนี่ยเขาจะใช้สวิตช์ของ Cherry นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่มากๆนะครับรู้สึกจะก่อตั้งในปี 1953 นะครับเป็นแบรนด์ที่ทำสวิตช์ในยุคบุกเบิกเลยจะเรียกว่า Cherry Switch เป็นบิดาแห่งสวิตช์ก็น่าจะพูดได้นะครับเพราะว่าเขามีชื่อเสียงที่เก่าแก่มากๆนั่นแหละครับ Xboard MS ใช้สวิตช์ของ Cherry นะครับคลิปวันนี้ครับผมจะเล่าให้ฟังว่าไอ้เจ้า Xboard MS ตัวนี้น่าใช้ยังไงครับก็ไม่แน่ใจว่าเขาหลงยุคหรือเปล่านะครับคลิปวันนี้จะเล่าให้ฟังขอเชิญพบกับรีวิว Pulsar Xboard MS ครับก่อนอื่นเลยครับ Pulsar เหมือนเดิมครับเขาเป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของดีไซน์มากๆนะครับเขามีงานออกแบบที่สวยมากนะเพื่อนๆดูกล่องก่อนตัวนี้กล่องนะครับด้านหลังนะครับคือแบบดูดีอ่ะดูแพงอ่ะนะครับเป็นแบรนด์ที่ดูแพงมากๆข้างในครับเขาก็จะมีลวดลายเหมือนกันนะเพื่อนๆดูอันนี้เป็นงานดีไซน์ของกล่องล้วนๆนะครับซึ่งเขาให้อะไรมาบ้างครับไปดูกันครับอย่างแรกเลยครับคือเจ้า Xboard MS ตัวนี้ครับเพื่อนๆดูเป็นคีย์บอร์ดที่ดูปึกมากนะครับเพราะว่าเขามีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็ด้านบนครับมีแถบที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรแล้วก็นี่ครับเป็นโรตารี่น็อบนะครับแล้วก็ปุ่มเลือกโหมดการใช้งานครับแล้วก็มีสีเดียวนะครับตอนนี้มีแค่สีดำนะครับสายเคเบิลครับเป็นสายถากหัว A to C ครับให้ถุงผ้าใส่คีย์บอร์ดมาด้วยนะครับแล้วก็พวกของพื้นฐานครับที่ดึงคีย์แคปที่ดึงสวิตช์นะครับคีย์บอร์ดตัวนี้ Hot Swap Switch ได้นะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์ Pulsar นะครับสวิตช์สำรองอีก3ตัวครับ Cherry Switch ครับหน้าตาประมาณนี้เลยคู่มือการใช้งานเหมือนเดิมครับ Pulsar เด่นเรื่องงานดีไซน์มากๆคู่มือเขาสวยมากๆเลยครับเพื่อนๆตัวคีย์บอร์ดครับเป็นคีย์บอร์ด 10 keyless นะครับแล้วก็มีปุ่มทั้งหมดประมาณ88ปุ่มนะครับไซส์ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะแต่ก็แน่นอนครับมีความปึกมากงานประกอบดีมากนะครับแล้วก็มีดีเทลงานดีไซน์อะไรต่างๆที่ค่อนข้างแปลกกว่าคีย์บอร์ดในยุคปัจจุบันเหมือนกันนะครับวัสดุเนี่ยเป็นพลาสติก ABS ล้วนๆเลยนะครับน้ำหนักก็ไม่หนักมากนะครับน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับตรงนี้เป็นแถบยางยาวๆเลยนะครับมีความหนึบกับโต๊ะมากแต่ก็ไม่มีที่ปรับระดับความสูงนะครับก็แปลกใจเหมือนกันนะครับทำไมไม่มีเนาะแต่ก็ความสูงรู้สึกว่าไม่ใช่คีย์บอร์ดที่เตี้ยนะครับก็เนี่ยมีความสูงพอสมควรเลยนะครับด้านบนนะครับเป็นหัวการเชื่อมต่อเป็นหัว Type C อยู่ด้านฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าคีย์บอร์ดมันดูแบบความเห็นของผมแล้วกันรู้สึกว่ามันดูดีไซน์เฉยๆเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นคีย์บอร์ดที่แบบมีมุมมีเหลี่ยมมั้งมันก็เลยดูแบบอาจจะยังไม่ได้โมเดิร์นเท่าไหร่แต่ก็รู้สึกว่ามีกลิ่นอายมีความเรโทรนิดๆนะมีความเก่าๆนิดๆนะครับก็แล้วแต่ความชอบเนอะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับแล้วก็ไฮไลท์ของคีย์บอร์ดตัวนี้คือไอ้เจ้า2ปุ่มเนี่ยนะครับคือเป็นปุ่มเลือกโหมดการใช้งานฝั่งซ้ายเป็นโหมดออฟฟิศแล้วก็ฝั่งขวาเป็นโหมดเกมครับคีย์แคปเป็น PBT Double Shot นะครับแล้วก็เป็นคีย์แคปที่มีความหนาพอสมควรฟีลลิ่งการกดค่อนข้างดีนะครับคีย์แคปตัวนี้ทำดีมากนะครับแล้วก็ผิวมีความฝืดๆนิดๆนะครับมี texture หน่อยๆไฮไลท์เลยครับคือไอ้เจ้า Cherry Switch ตัวเนี้ยนะครับเขาใช้สวิตช์ที่ชื่อว่า Cherry MX2A นะครับเป็น Red Switch นะครับมีความลีเนียร์โคตรผมใช้คำนี้นะครับเพราะว่าเสียงการพิมพ์มันเป็นจะเรียกว่ามันเป็นต้นตำรับของ Red Switch ก็น่าจะพูดได้นะเพราะว่าเสียงการพิมพ์เงียบมากนะครับแต่แบบไม่ใช่ Silent Switch นะแต่ก็มีความเงียบพอสมควรตัวนี้นะครับเป็น Mechanical Switch นะครับที่รองรับการกดประมาณ100ล้านครั้งแล้วก็เป็นสวิตช์ที่ใช้แรงกดน้อยพอสมควรนะครับความสั่นก็มีบ้างนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรเพราะเขาเป็น Mechanical Switch ครับเพจด้านในเป็นอลูนะครับแล้วก็ให้โฟมมาถึง3ชั้นนะครับเสียงการพิมพ์โคตรดีไปฟังเสียงการพิมพ์กัน
ปุ่ม Office กับปุ่มเกมตรงนี้ครับถือเป็นไฮไลท์เด็ดของคีย์บอร์ดตัวนี้ครับตอนนี้ครับผมใช้เป็นโหมด Office อยู่นะครับสังเกตไฟจะเป็นสีน้ำเงินนะครับแต่ถ้าเกิดผมกดเป็นโหมดเกมนะครับไฟก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับซึ่งมันทำให้ความสามารถของคีย์บอร์ดตัวนี้แตกต่างกันเราจะพูดว่าไอ้เจ้า2สวิตช์ตัวนี้มันเป็นสวิตช์เลือกโปรไฟล์ได้ไหมก็อาจจะพูดไม่ได้อย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันทำให้คีย์บอร์ดมีค่าบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงอย่างแรกเลยครับโหมด Office เนี่ยจะทำให้คีย์บอร์ดมีค่าเพิ่มเรทที่ 1000 นะครับแล้วก็มีสแกนเรทอยู่ที่ 10,000 แต่ถ้าเกิดเรากดเป็นโหมดเกมนะครับก็จะทำให้คีย์บอร์ดมีค่าเพิ่มเรทสูงสุดที่ 8,000 แล้วก็มีสแกนเรทอยู่ที่ 35,000 นะครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆแล้วก็จะมีฟังก์ชันปิดการทำงานบางอย่างเช่นปิด Internet Tabปิดการใช้งานฟังก์ชันซึ่งก็สำหรับสายเล่นเกมเราไม่ควรจะไปกดพวกปุ่มพวกนี้อยู่แล้วนะครับก็ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นโหมดเกมมันก็จะปิดการทำงานของปุ่มพวกนี้ที่บางครั้งมันอาจจะไปขัดจังหวะในการเล่นเกมของเรานะครับแล้วก็แน่นอนครับตอนนี้ Pulsar เขารองรับการตั้งค่าผ่านเว็บนะครับชื่อซอฟต์แวร์ Bibimbap นะครับก็เข้าไปที่ bbb.pulsar.gg นะครับแล้วก็กด connect โอเคนี่ครับหน้าตาเท่มากนะครับขาวๆน้ำเงินหน่อยนะครับโหมดแรกแล้วกัน LED นะครับก็จะเป็นเรื่องของการเลือกโหมดไฟเนี่ยโหมดโคตรเยอะแล้วก็ปรับได้โคตรเยอะมากๆนะครับมีให้ปรับเยอะมากๆตรงเนี้ยเราเลือกโหมดตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราสามารถมาเลือกแยกย่อยได้อีกว่าจะให้เขาทำงานยังไงนะครับความสว่างความเร็วในการกระพริบสามารถตั้งค่าได้หมดซึ่งเรื่องไฟผมถือว่าค่อนข้างสวยแล้วก็สว่างมากๆนะครับเพื่อนๆลองดูแล้วกันแล้วก็คีย์แมปครับการตั้งค่าปุ่มต่างๆนะครับซึ่งสามารถมาตั้งค่าตรงหนอบตรงนี้ได้เหมือนกันก็สำหรับสายทำงานถ้าเกิดเราเซตดีๆมันจะตรงหนอบตรงเนี้ยจะช่วยให้เราทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นมากๆเลยนะครับแอดวานซ์นะครับเป็นพวก Quick Tab แล้วก็เกมโหมดนะครับ Quick Tab ตรงเนี้ยก็เหมือนSnap Tab แหละแต่ช้าก่อนนะครับผมได้ทดลองเล่นแล้วนะครับใช้ไม่ได้จริงนะครับก็กดแล้วไม่ได้เหมือนพวก SOCD ที่เราเคยใช้กันก็สรุปง่ายๆคือ Quick Tab ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้ผมไม่แน่ใจว่าจะต้องรอ Pulsar อัปเดตเฟิร์มแวร์หรือเปล่านะครับแต่วันที่ผมอัดคลิปตรงเนี้ยยังใช้ไม่ได้นะครับส่วนเกมโหมดก็เป็นการที่เวลาใช้เกมโหมดแล้วมันจะปิดฟังก์ชันอะไรต่างๆปิด Internet FC ปิด Internet Tab อะไรประมาณนี้นะครับก็มาเซตได้มาโครเซตได้นะครับแล้วก็เซตติ้งเป็นเรื่องของการเซตพวก polling rate ตรงนี้นะครับ polling rate สูงสุดที่ 8,000 นะครับซึ่งเราเปิดเป็นเกมโหมดอยู่นะเอาจริงๆนะครับผมอยู่กับคีย์บอร์ดตรงนี้มาระยะเวลาหนึ่งเหมือนกันเพราะว่ามันดูเป็นคีย์บอร์ดที่ธรรมดามากเลยผมก็เลยเหมือนแบบหวนกลับคืนสู่เมื่อก่อนนะครับแล้วก็คงเคยใช้ mechanical กันทุกคนใช่ไหมผมอยากจะหาคีย์บอร์ดที่มันปัญหาน้อยๆคีย์บอร์ดที่ใช้งานง่ายๆเสียงการพิมพ์เงียบๆก็เลยใช้ตัวนี้มาระยะเวลาหนึ่งเลยเอาจริงๆนะครับความรู้สึกผมรู้สึกว่าผมไม่แน่ใจว่า Pulsar ออกคีย์บอร์ดตัวนี้มาหลงยุคหรือเปล่าเพราะว่าในยุคนี้หลายๆแบรนด์ก็ทำ magnetic keyboard กันหมดเลยใช่ป่ะคีย์บอร์ดสวยๆคีย์บอร์ดล้ำๆมีดีไซน์เท่ๆแต่เจ้า Xbox MS เนี่ยมันดูแบบเป็นคีย์บอร์ดออฟฟิศที่แบบดูเรียบๆมากเลยนะครับงานดีไซน์ก็อาจจะแบบไม่ได้ล้ำไม่ได้เท่อะไรแต่ถ้าถามเรื่องความสามารถในการใช้งานผมรู้สึกว่าก็เป็นคีย์บอร์ดตัวหนึ่งที่ใช้งานได้ดีนะครับมีหนอบด้วยสวิตช์เชอร์รี่ก็เป็นสวิตช์ที่มีความเงียบเสียงก็เพราะนะครับแต่มันอาจจะขาดพวกฟังก์ชันต่างๆที่สำหรับสายเล่นเกมที่ในยุคนี้ควรจะมีมันก็อาจจะทำไม่ได้อย่าง Quick Tab ที่เขาโฆษณามาเนี่ยผมทดลองใช้จริงก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันก็อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเอางี้ดีกว่าผมขอเรียกมันว่าเป็นพรีเมียม Mechanical Keyboard ดีกว่าเพราะเป็นคีย์บอร์ด Mechanical ที่ดูดีแล้วกันดูดีดูหรูนะครับแล้วก็มีความเรียบง่ายสูงก็ถ้าใครอยากจะสูงสุดคืนสู่สามัญนะครับก็ไปลองช้อปปิ้งตัวนี้ดูแล้วกันวันที่ผมอัดคลิป Pulsar Thailand ยังไม่ได้นำเข้ามาขายนะครับก็สั่งจากเว็บ Pulsar GG ก็ประมาณ 1-2 วันก็ถึงแล้วนะครับราคาประมาณ120เหรียญน่าจะประมาณ 4,000 เนาะยังไงผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้แล้วนะเพื่อนๆลองไปช้อปปิ้งดูแล้วกันนะครับสั่งซื้อจากเว็บไซต์เขาก็ได้แป๊บเดียวมาส่งนะครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆยังไงก็รอดูสินค้าใหม่ๆจาก Pulsar ดีกว่าเนอะยังไงมีอะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเจอกันกับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ